ออกมาขับรถเล่นก็เลยแวะดูที่จุดชมวิวนะคะค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วิวคาเฟ่แอดภูเก็ตนะคะเป็นร้านอาหารที่มีวิวแบบสวยมากเห็นทั้งตัวไม่แบบเห็นลงไปถึงในเมืองอะค่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะตอนนี้เราก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอาหารอร่อยมากตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้คือดูแต่วิวเป็นทริปดูวิวแล้วก็ทริปกินนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะเรียกว่าช่องเขาค่ะห่างจากตัวเมืองไม่มากนะคะวิวสวยมากสวัสดีค่ะตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะต้องเปลี่ยนชุดเลยเพราะว่าเกิดเหตุก็คือสั่งกาแฟแล้วทีกาแฟก็หกใส่ชุดใช่ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อจากตอนนี้ก็จะมาชิลค่ะไม่มีอะไรแล้วช่วงบ่ายๆเพราะว่าปกติวันว่างของเน็ตก็คือดูทีวีเล่นดู YouTube เล่น iPad เล่นเกมธรรมดาคือไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็เดี๋ยวอ่านหนังสือสักนิดนึงก็จะทำสปาเกตตี้นะคะที่บ้าน
ค่ะ